ทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าให้ป้าดูสิคืองั้นแกปวดหัวทำไงลูกปวดหัวโอ้ปวดท้องโอ้ยเจ็บคอฮะเจ็บขาไหมขาอยู่ไหนขาเจ็บขาใหม่ขาเมื่อกี้ไม่เห็นป้ามองไม่ทันขาอยู่ไหนลูกไปแล้ว